ตาร์ระดับตำนานของวงเมทัลลิก้ากับเด็กผู้หญิงพุนเกตวัย16ถูกจับมาวางเทียบกันเรียบร้อยแล้วคนที่วางก็ไม่ได้พูดอ้อมค้อมเลยด้วยเขาฟันธงตรงหน้ากล้องว่าตอนนี้เด็กคนนั้นเล่นดีกว่าคลิปนี้ในช่อง Reaction ชื่อ Alex N Channel ซึ่งใครที่เกาะเรื่องน้องเนเน่รอยัลอยู่คงคุ้นชื่อเพราะเขาเคยแกะคลิปน้องมาแล้วรอบหนึ่งแต่รอบนี้ต่างออกไปเพราะเจ้าของช่องลากเพื่อนสนิทที่บินมาจากบูคาเรสต์มานั่งฟังด้วยกันสดๆแล้วเปิดเพลงที่น้องแต่งเองให้ฟังยอดคนดูตอนนี้ 51,000 ครั้งครับและปมที่เขาทิ้งไว้ตอนจบคือเงื่อนไขข้อเดียวที่ฟังเผินๆเหมือนเรื่องจุกจิกมากแต่ในโลกของคนเล่นเมทัลมันคือเส้นแบ่งระหว่างของจริงกับของปลอมเลยฮะเริ่มจากคนที่นั่งข้างๆชื่อมาริโอเป็นเพื่อนสนิทที่คบกันมา17 ปีบินมาจากบูคาเรสต์เมืองหลวงของโรมาเนียมาเยี่ยมกันพอดีและเป็นแฟนวงเมทัลลิก้าตัวยงซึ่งอเล็กซ์ก็แซวเองในคลิปว่าที่เพื่อนมาชอบวงนี้ได้ก็เพราะตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนพาไปรู้จักมาริโอก็รับเต็มปากบอกว่าใช่เพราะนายนั่นแหละตัวเมืองบูคาเรสต์เองเนี่ยก็เพิ่งได้ต้อนรับเมทัลลิก้าไปปีนี้เองที่สนามอารีนานาซิองนาล่าคือแฟนเพลงคนนี้ไม่ใช่คนที่รู้จักวงนี้แบบผ่านๆนะฮะทีนี้จุดที่ทำให้คลิปมันสนุกคือก่อนกดเล่นอเล็กซ์เล่าให้เพื่อนฟังแค่3อย่าง1คือเด็กคนนี้มาจากเมืองไทย2คืออายุยังน้อยมาก3คือเพลงที่กำลังจะได้ยินเธอแต่งเองทั้งเพลงแล้วก็หันไปถามว่านายคาดหวังอะไรไว้บ้างคำตอบของมาริโอตอนนั้นคือไม่รู้สิก็คงเป็นเพลงกีตาร์ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษมั้งจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะครับคุณผู้ชมเพราะอีกไม่กี่นาทีต่อมามันจะย้อนกลับมาตบหน้าเจ้าตัวเองเพราะเพลงเดินไปได้พักหนึ่งอเล็กซ์กดหยุดปุ๊บมาริโอหลุดคำว่าให้ตายเถอะทึ่งมากแล้วประโยคถัดมาคือประโยคที่ผมว่าเป็นหัวใจของคลิปนี้เลยเขาถามกลับว่าเด็กผู้หญิงตัวแค่นี้คนเดียวทำแบบนี้ได้ยังไงหรือจริงๆเธอเป็นมืออาชีพแต่นายไม่ได้บอกฉันโอ้โหคุณผู้ชมเห็นการเปลี่ยนใจไหมฮะจากคำว่าเพลงกีตาร์ธรรมดากลายเป็นข้อสงสัยว่าอีกฝ่ายเป็นมืออาชีพระดับอาชีพจริงๆภายในเวลาแค่2 นาทีกว่าอเล็กซ์ก็ตอบว่าไม่ใช่เลยเธอไปเล่นเปิดหมวกที่ตลาดในเมืองไทยเพื่อความสนุกแล้วก็ฝึกเองทั้งหมดฟังเพลงจาก YouTube ชอบเพลงไหนก็แกะเองหูดีมากมาริโอถึงกับบอกว่าไม่มีทางฉันเองยังเล่นแบบนั้นไม่ได้เลยเอาล่ะมาถึงประโยคที่แรงที่สุดของคลิปช่วงที่เพลงเข้าท่อนเสียงประสานอเล็กซ์ถามเพื่อนว่ารู้สึกถึงกลิ่นอายเมทัลลิก้าไหมมาริโอตอบว่ารู้สึกนิดหน่อยคล้ายๆสไตล์ของเคิร์กแฮมเมตเสร็จปุ๊บอเล็กซ์ก็สวนกลับมาทันทีว่าผมว่าตอนนี้เธอเล่นดีกว่าเคิร์กซะอีกนายก็รู้เคิร์กอายุเยอะแล้วอาจจะอยู่ในช่วงท้ายๆของอาชีพแต่เด็กคนนี้ยังมีเวลาอีกหลายปีข้างหน้าคุณผู้ชมครับประโยคแบบนี้ในกลุ่มแฟนเมทัลถือว่ากล้ามากเพราะเคิร์กแฮมเมตอยู่กับวงมาตั้งแต่ปีคศ1983ตอนนี้อายุ63แต่ที่น่าสนใจคือคำพูดนี้มันไม่ได้ลอยมาจากอากาศตัวเคิร์กเองเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับนิตยสารกีตาร์ฝั่งอังกฤษไว้เองเลยว่าเขาหงุดหงิดที่ต้องเล่นโซโล่เพลง Master Puppet ซ้ำทุกรอบเบื่อมันสุดๆแต่รู้ว่าคนดูอยากฟังแถมยังยอมรับตรงๆว่าเวลาด้นสดบนเวทีบางคืนมันก็พังต่อหน้าคน 50,000คือลองนึกภาพนะคนขายก๋วยเตี๋ยวที่ลวกสูตรเดิมมา40 ปีเจ้าตัวเบื่อจนไม่อยากมองหม้อแล้วแต่ลูกค้ายังต่อคิวสั่งชามเดิมอยู่ทีนี้มาดูที่ตัวร่างกายจริงๆกันบ้างเพราะแนวเพลงนี้มันไปวัดกันที่ความเร็วล้วนๆมีงานวิจัยด้านสมองและการเคลื่อนไหวที่ตีพิมพ์เมื่อปีที่แล้วเก็บข้อมูลคน370คนแบ่งเป็นกลุ่มอายุ 18-30 กับกลุ่ม 50-70 ให้เคาะนิ้วเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ผลออกมาว่าความเร็วสูงสุดของ2 กลุ่มต่างกันชัดเจนแต่ที่พลิกความเชื่อคืออัตราการล้าของนิ้วกลับไม่ได้ต่างกันมากก็คืออายุไม่ได้ทำให้เราหมดแรงเร็วขึ้นเท่าไหร่แต่มันไปกดที่เพดานความเร็วสูงสุดเหมือนรถที่ยังวิ่งได้ทั้งวันแต่เข็มไมล์ไปไม่ถึงขีดเดิมแล้วเพลงแนวนี้มันโหดตรงไหนตัว Master Puppets เองเนี่ยเดินที่จังหวะ212ต่อนาทีเล่นด้วยการดีดลงอย่างเดียวตกประมาณ7 ครั้งต่อวินาทีแล้วต้องย่ำแบบนั้นต่อเนื่องเป็นนาทีนะฮะไม่ใช่แค่ 3-4 ห้องงานแบบนี้มาเลยเป็นงานที่เพดานความเร็วกับข้อมือสดๆได้เปรียบเต็มยังไม่นับอีกเรื่องที่คนนอกวงการไม่ค่อยรู้คืออาการมือเกร็งผิดปกติของนักดนตรีอาชีพที่เกิดจากการซ้อมท่าเดิมซ้ำๆมาหลาย10 ปีตัวเลขที่นักวิจัยประเมินกันไว้คือราว 1% ของนักดนตรีอาชีพทั้งหมดและในกลุ่มเชสที่เก็บมาศึกษามือกีตาร์กินสัดส่วนไปเกือบครึ่งเด็ก16ยังไม่มีหนี้สะสมก้อนนี้ในร่างกายส่วนคนที่ขึ้นเวทีมา40 ปีมีสิทธิ์มีมันติดตัวมาแล้วโดยไม่รู้ตัวแต่ผมมองอย่างนี้นะฮะถ้าจะเถียงกันให้แฟร์ต้องบอกด้วยว่าเคิร์กเองก็เคยตอบพวกที่วิจารณ์โซโล่เพลงใหม่ๆของเขาไว้ว่าเขาไม่สนใจหรอกเพราะเขาเลือกเล่นเพื่อรับใช้ตัวเพลงและเล่นตามอารมณ์ตรงหน้าไม่ได้เล่นเพื่อโชว์ว่ามือเรียวแค่ไหนนั่นแปลว่า2 คนนี้กำลังวิ่งคนละสนามอยู่อีกอย่างคลิปที่เอามาเทียบเป็นคลิปยาว4 นาทีที่บ้านส่วนอีกฝั่งคือคนที่เล่นเพลงเดมสดๆมาแล้วเกือบ 1,700 รอบในสนามกีฬาทั่วโลกความกดดันคนละแบบกันเลยรวมความแล้วคำว่าใครเก่งกว่ามันตัดสินยากแต่คำว่าใครได้เปรียบเรื่องความเร็วอันนี้ตอบง่ายกว่าเยอะ
ข้ามมาที่ท่อนที่ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนใจของมาริโอจริงๆนะครับไม่ใช่ตอนที่นิววิ่งเร็วแต่เป็นตอนที่อเล็กซ์เล่าเรื่องพ่อเขาบอกสั้นๆว่าพ่อของเธอต้องเสียสละอย่างมากเพื่อพาลูกข้ามทวีปมาที่อเมริกาแล้วก็ทิ้งประโยคว่านายก็รู้ว่ามันไม่ง่ายเลยมาริโอรับทันทีว่าใช่ไม่ง่ายจริงๆคุณผู้ชมลองคูณเล่นๆครอบครัวนี้เดินทางกัน4ชีวิตพ่อแม่น้องเนเน่กับน้องชายตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพลอสแอนเจลิสช่วงนี้ถ้าจับดีลดีๆก็ราว$700 ถึง$1,000ต่อคนตีเป็นเงินไทยก็ราว 23,000 ถึง 33,000 บาทคูณ4คนเข้าไปก็แตะ100,000 กว่าบาทแล้วยังไม่รวมค่าธรรมเนียมยื่นวีซ่าอเมริกาที่หัวละ$185ตกราว 6,000 บาทต่อคนยังไม่รวมที่พักยังไม่รวมค่ากินอยู่ในอเมริกาที่แพงกว่าบ้านเราหลายเท่าทีนี้เอาไปเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำบ้านเราภูเก็ตเป็นจังหวัดที่ให้สูงสุดคือวันละ400 บาทเท่ากับเฉพาะค่าตั๋วของทั้งบ้านต้องออกแรงทำงานกันประมาณ250วัน8เดือนกว่าๆนะฮะนั่นคือทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดแล้วไม่กินไม่ใช้อะไรเลยและจุดที่หนักกว่าตัวเลขคือจังหวะเวลาคือตอนที่พ่อควักกระเป๋าจ่ายก้อนแรกเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่าลูกจะผ่านรอบไหนยังไม่มีเข็มจากทำเนียบยังไม่มีป้ายสอนโหวตกลางตลาดวัดไทยที่ลอสแอนเจลิสยังไม่มีคนติดตาม3 ล้านตอนนั้นมีแค่ความเชื่อของพ่อคนหนึ่งกับกีตาร์ตัวหนึ่งความช่วยเหลือจากภาครัฐมาทีหลังมาตอนที่ทุกอย่างเริ่มติดลมแล้วนี่แหละคืออุปสรรคเชิงโครงสร้างที่ครอบครัวนักดนตรีบ้านเราต้องแบกบ้านเราไม่มีระบบทุนที่ยื่นมือมาก่อนคุณจะดังมันมีแต่ระบบที่วิ่งมาหาคุณหลังจากคุณดังแล้วใครไม่มีพ่อที่ยอมเสี่ยงก้อนแรกให้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปถึงจุดที่ระบบจะมองเห็นพอฟังจบอเล็กซ์ก็ถามตรงๆว่านายจะโหวตให้เธอบนเวทีนั้นไหมมาริโอตอบทันทีไม่มีลังเลว่าโหวตแน่นอนแต่ตรงนี้แหละคือมุกที่ชีวิตจริงเล่นเองเพราะระบบโหวตของรายการนี้นับเฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐกับเปอร์โตริโกเท่านั้นเพื่อนที่บินมาจากบูคาเรสต์ต่อให้ตั้งใจแค่ไหนกดยังไงก็ไม่เข้าระบบทีนี้มาถึงปมที่ค้างไว้ตั้งแต่ต้นนะครับอเล็กซ์ประกาศในคลิปว่าตอนที่มาริโอยังอยู่ด้วยกันนี่แหละเขาจะทำคลิปฟังเพลง Master of Puppets ที่น้องเนเน่เล่นและเขาก็อธิบายเหตุผลไว้ชัดว่าทำไมต้องเป็นเพลงนี้ทำไมต้องเป็นเพื่อนคนนี้คำตอบคือมาริโอรู้จักเพลงนี้ดีมากจะได้ช่วยตัดสินได้ซึ่งในวงการเมทัลเนี่ยมันมีความหมายลึกกว่าที่ฟังเพลงนี้ออกมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช1986และกลายเป็นข้อสอบมาตรฐานที่มือกีตาร์ทั้งโลกใช้วัดกันเพราะทุกโน้ตมีคนจำได้หมดเล่นพลาดตรงไหนคนฟังจับได้ทันทีคือถ้าอยากพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้ของจริงก็เอาข้อสอบที่มีเฉลยอยู่ในหัวคนทั้งโลกมาให้ทำแล้วให้คนที่ท่องเฉลยได้เป็นคนตรวจส่วนเงื่อนไขข้อเดียวที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคือเรื่องมุมกล้องอเล็กซ์บอกว่าเขาเคยฟังเพลงนี้ของน้องไปแล้วรอบนึงแต่มุมกล้องตอนนั้นมองไม่ค่อยเห็นมือเขาอยากเห็นนิ้วเวลาเล่นแล้วมีคนในคอมเมนต์ไปบอกว่ามีอีกคลิปที่เห็นมือชัดเจนเขาเลยจะไปตามคลิปนั้นมาเปิดคุณผู้ชมอาจคิดว่าจุกจิกไปไหมแต่ในโลกของคนเล่นกีตาร์ยุคนี้มุมกล้องที่เห็นคอกีตาร์กับนิ้วพร้อมกันในเทคเดียวเนี่ยมันคือใบรับรองครับเพราะช่วงหลังมือกีตาร์ที่ดังจากคลิปสั้นหลายคนโดนกล่าวหาว่าเล่นหลอกทำมือไปตามเสียงที่อัดไว้แล้วพอข้อครหาแบบนี้ลอยอยู่ในอากาศวิธีปิดปากทุกคนก็เหลือทางเดียวคือให้เห็นนิ้วกับได้ยินเสียงพร้อมกันไม่มีรอยตัดและที่น่าสนใจคือก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเพิ่งมีนักร้องเมทัลอเมริกันไปสังเกตคลิปเก่าคลิปหนึ่งของน้องแล้วทักว่ากีตาร์ในภาพไม่ได้เสียบสายแจ็คด้วยซ้ำแปลว่าเป็นคนละเทคกับเสียงที่ได้ยินปรากฏว่าอีกไม่กี่วันถัดมาก็มีคนขอมุมกล้องที่เห็นนิ้วชัดๆพอดี2เรื่องนี้ไม่ได้นัดกันมาแต่มันชี้ไปทางเดียวกันว่าคนดูต่างชาติเริ่มจากคำว่าทึ่งแล้วเดินต่อไปที่คำว่าขอดูหลักฐานหน่อยซึ่งผมว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะเพราะแปลว่าน้องหลุดจากสถานะเด็กน่ารักที่เล่นเก่งไปอยู่ในสถานะนักดนตรีที่คนพร้อมจะตรวจงานแล้วปิดท้ายนี้อเล็กซ์สารภาพเองว่าตอนเปิดเพลงให้เพื่อนฟังเขาเอาแต่จ้องหน้าเพื่อนมากกว่าจ้องจอแล้วยังบอกอีกว่าเวลาขับรถเขาต้องเปิดเพลงนี้ฟังอย่างน้อยวันละ3 รอบคนนั่งข้างๆคงจำริฟทั้งเพลงโดยไม่ต้องตั้งใจจำส่วนคำถามสุดท้ายที่ถามมาริโอว่าให้สรุปความรู้สึกด้วย2 คำเจ้าตัวใช้คำเดียวจบคือคำว่าทึ่งมากแล้วบอกว่าคำเดียวก็เกินพอนับดูแล้วก็คือคลิป4 นาทีที่ถ่ายกันเองในห้องพาคนที่ไม่เคยรู้จักเมืองไทยเลยเดินจากคำว่าเพลงกีตาร์ธรรมดาไปจนถึงการยกขึ้นเทียบกับมือกีตาร์ตำนานภายในเวลาไม่ถึง10 นาทีที่เหลือคือรอดูว่าคลิปเพลงข้อสอบที่ว่านั้นจะออกเมื่อไหร่แล้วน้องต้องขึ้นยืนอยู่บนเวทีจริงที่พาซาดีนาแล้วคราวนั้นคนตรวจงานจะไม่ใช่เพื่อนสนิทที่นั่งอยู่ในห้องอีกต่อไป